พียงเท่านี้สุภัททปริภาชกก็ได้เข้าเฝ้าสมประสงค์เขากราบลงใกล้แท่นบรรทมแล้วทูลว่าข้าแต่พระจอมมุนีข้าพระองค์นามว่าสุภัททะถือเพศเป็นปริภาชกมาไม่นานได้ยินกิตติศัพท์เล่าลือเกียรติคุณแห่งพระองค์แต่ก็หาได้เคยเข้าเฝ้าไม่บัดนี้พระองค์จะดับขันธปรินิพพานแล้วข้าพระองค์ขอประทานโอกาสซึ่งมีอยู่น้อยนี้ทูลถามข้อข้องใจบางประการเพื่อจะได้ไม่เสียใจภายหลังถามเถิดสุภัททะพระศาสดาตรัสพระองค์ผู้เจริญคณาจารย์ทั้งหกคือปูรณกัสสปะมัคคะลิโคสาระอชิตะเกตกัมพลปกุฏทะกัญจายนะสัญชัยเวรัตบุตรและนิคนนาถบุตรเป็นศาสดาเจ้าลัทธิที่มีคนนับถือมากเคารพบูชามากศาสดาเหล่านี้ยังจะเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสหรือประการใดเรื่องนี้หรือสุภัททะที่เธอดิ้นรนขวนขวายมาหาเราด้วยความพยายามอย่างยิ่งยวดพระศาสดาตรัสทั้งยังรับพระเนตรอยู่เรื่องนี้เองพระเจ้าค่ะสุภัททะทูลพระอานนท์รู้สึกกระวนกระวายทันทีเพราะเรื่องที่สุภัททะมารบกวนพระศาสดานั้นเป็นเรื่องที่ไร้สาระเหลือเกินขณะที่พระอานนท์จะเชิญสุภัททะออกจากที่เฝ้านั้นเองพระศาสดาก็ตรัสขึ้นว่าอย่าสนใจกับเรื่องนั้นเลยสุภัททะเวลาของเราและของเธอเหลือน้อยเต็มทีแล้วจงถามสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เธอเองเถิดข้าแต่ท่านสมณะถ้าอย่างนั้นข้าพระองค์ขอทูลถามปัญหา3 ข้อคือรอยเท้าในอากาศมีอยู่หรือไม่สมณะภายนอกศาสนาของพระองค์มีอยู่หรือไม่สังขารที่เที่ยงมีอยู่หรือไม่สุภัททะรอยเท้าในอากาศนั้นไม่มีศาสนาใดไม่มีมรรคมีองค์8สมณะผู้สงบถึงที่สุดก็ไม่มีในศาสนานั้นสังขารที่เที่ยงนั้นไม่มีเลยสุภัททะปัญหาของเธอมีเท่านี้หรือมีเท่านี้พระเจ้าค่ะสุภัททะทูลแล้วนิ่งอยู่พระพุทธองค์ผู้ทรงอนาวรณญาณทรงทราบอุปนิสัยของสุภัททะแล้วจึงตรัสต่อไปว่าสุภัททะถ้าอย่างนั้นจงตั้งใจฟังเถิดเราจะแสดงธรรมให้ฟังแต่โดยย่อดูก่อนสุภัททะอริยมรรคประกอบด้วยองค์8เป็นทางประเสริฐสามารถให้บุคคลผู้เดินไปตามทางนี้ถึงซึ่งความสุขสงบเย็นเต็มที่เป็นทางเดินไปสู่อมตะดูก่อนสุภัททะถ้าภิกษุหรือใครก็ตามจะพึงอยู่โดยชอบปฏิบัติดำเนินตามมรรคอันประเสริฐประกอบด้วยองค์8นี้อยู่โลกก็จะไม่พึงว่างจากพระอรหันต์สุภัททะฟังพระพุทธดำรัสนี้แล้วเลื่อมใสทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าผู้ที่เคยเป็นนักบวชในศาสนาอื่นมาก่อนถ้าประสงค์จะบวชในศาสนาของพระองค์จะต้องอยู่ติดทิยปริวาสคือบำเพ็ญตนทำความดีจนภิกษุทั้งหลายไว้ใจเป็นเวลา4 เดือนแล้วจึงจะบรรพชาอุปสมบทได้สุภัททะทูลว่าเขาพอใจอยู่บำรุงปฏิบัติภิกษุทั้งหลายสัก4 ปีพระศาสดาทรงเห็นความตั้งใจจริงของสุภัททะดังนั้นจึงรับสั่งให้อานนท์นำสุภัททะไปบรรพชาอุปสมบทพระอานนท์รับพุทธบัญชาแล้วนำสุภัททะไปณที่สวนหนึ่งปรงผมแล้วหนวด
แล้วบอกกรรมฐานให้ตั้งอยู่ในไตรสรณคมและศีลสำเร็จเป็นสามเณรบรรพชาแล้วนำมาเฝ้าพระศาสดาพระผู้ทรงมหากรุณาให้อุปสมบทแก่สุภัททะเป็นภิกษุโดยสมบูรณ์แล้วตรัสบอกกรรมฐานอีกครั้งหนึ่งสุภัททะภิกษุใหม่ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะพยายามให้บรรลุพระอรหัตผลในคืนนี้ก่อนที่พระศาสดาจะนิพพานจึงออกไปเดินจงกรมอยู่ที่สงัดแห่งหนึ่งในบริเวณอุทยานสารวโนทยานบัดนี้ร่างกายของสุภัททะภิกษุห่อห่มด้วยผ้ากาสาวพัสเมื่อต้องแสงจันทร์ในราตรีนั้นดูผิวพรรณของท่านเปล่งปลั่งงามอำไพมัชชิมยามแห่งราตรีจวนจะสิ้นแล้วดวงรัศมีกลมโตเคลื่อนย้ายไปอยู่ทางท้องฟ้าด้านตะวันตกสุภัททะภิกษุตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะบำเพ็ญเพียรคืนนี้ตลอดราตรีเพื่อบูชาพระศาสดาผู้จะนิพพานในปลายปัจฉิมยามดังนั้นแม้จะเหน็ดเหนื่อยอย่างไรก็ไม่ย่อท้อแสงจันทร์นวลผ่องสุกสกาวเมื่อครู่นี้ดูจะอับรัศมีลงสุภัททะภิกษุแงนขึ้นดูท้องฟ้าเมฆก้อนใหญ่กำลังเคลื่อนเข้าบดบังแสงจันทร์จนมิดดวงไปแล้วแต่ไม่นานนักเมฆก้อนนั้นก็เคลื่อนคล้อยไปแสงโสมสาดส่องลงมาสว่างนวลดังเดิมทันใดนั้นดวงปัญญาก็พุ่งโพงขึ้นในดวงใจของสุภัททะภิกษุเพราะนำดวงใจไปเทียบกับดวงจันทร์ท่านอุทานเบาๆจิตนี้เป็นธรรมชาติที่ผ่องใสมีรัศมีเหมือนดวงจันทร์แต่อาศัยกิเลสที่จรมาเป็นครั้งคราวจิตนี้จึงเศร้าหมองเหมือนก้อนเมฆบดบังดวงจันทร์ให้อับแสงและแล้ววิปัสสนาปัญญาก็โผล่ขึ้นชำแรกกิเลสแทงทะลุบาปทำทั้งมวลห่อหุ้มดวงจิตแหวกอวิชชาและโมหะอันเป็นประดุจตาข่ายด้วยสัตราคือวิปัสสนาชำระจิตให้บริสุทธิ์จากกิเลสอาสวะทั้งมวลบรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมมาพิธาแล้วลงจากที่จงกรมมาถวายบังคมพระมงคลบาทแห่งพระศาสดาแล้วนิ่งอยู่ภายใต้แสงจันทร์สีนวลยองใยนั้นพระผู้มีพระภาคบรรทมเหยียดพระวรกายในท่าสีหสยาแวดล้อมด้วยพุทธบริษัทมากหลายแผ่เป็นปริมณฑลกว้างออกไปสุดสายตาประดุจดวงจันทร์ที่ถูกแวดล้อมด้วยกลุ่มเมฆก็ปานนั้นพระพุทธองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์เมื่อเราล่วงลับไปแล้วเธอทั้งหลายอาจจะคิดว่าบัดนี้พวกเธอไม่มีศาสดาแล้วจะพึงว้าเหวไรที่พึ่งอานนท์เอ๋ยพึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าธรรมวินัยอันใดที่เราได้แสดงแล้วบัญญัติแล้วขอให้ธรรมวินัยอันนั้นจงเป็นศาสดาของพวกเธอแทนเราต่อไปเธอทั้งหลายจงมีธรรมวินัยเป็นที่พึ่งเถิดอย่าได้มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยเมื่ออานนท์มิได้ทูลถามอะไรพระธรรมราชาจึงตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้มาประชุมกันอยู่ณที่นี้ผู้ใดมีความสั่งเสียเรื่องพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในมรรคหรือปฏิปทาใดๆก็จงถามเสียบัดนี้เธอทั้งหลาย
จะได้ไม่เสียใจภายหลังว่ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระศาสดาแล้วมิได้ถามข้อสงสัยแห่งตนภิกษุทุกรูปเงียบกริบบริเวณปรินิพพานมณฑลสงบเงียบไม่มีเสียงใดๆเลยแม้จะมีพุทธบริษัทประชุมกันอยู่เป็นจำนวนมากก็ตามทุกคนปรารถนาจะฟังแต่พระพุทธดำรัสเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจเป็นครั้งสุดท้ายบัดนี้พละกำลังของพระองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าเหลืออยู่น้อยเต็มทีแล้วประดุจน้ำที่เทลาดลงไปในดินที่แตกระแหงย่อมพลันเหือดแห้งหายไปมิได้ปรากฏแก่สายตาถึงกระนั้นพระบรมโลกนาถก็ยังประทานปัจฉิมโอวาทเป็นพระพุทธดำรัสสุดท้ายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งเราแล้วเราขอเตือนเธอทั้งหลายให้จำมั่นไว้ว่าสิ่งทั้งปวงมีความเสื่อมและสิ้นไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด